ครับสวัสดีทุกท่านนะครับตอนนี้ก็เวลา 23:05 นาทีนะครับรับแจ้งเหตุภายในซอยวัดกู้อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับใกล้เคียง3 แยกอัมพรไพศาลนะครับที่จะออกไปถนนใหญ่นะครับถ้าตรงไปก็จะเป็นวัดบางพังนะครับรถจักรยานยนต์เฉียวชนสุนัขนะครับผมเจ็บชาย1 รายบัวเพชรนนท์คันที่2รับดำเนินการส่งผู้บาดเจ็บไปยังโรงพยาบาลปากเกร็ด2นะครับผมวันนี้ทำแผลให้ผู้บาดเจ็บเรียบร้อยแล้วนะครับบาดเจ็บถลอกตามร่างกายนะครับมีสติถามตอบรู้เรื่องครับขอเลขบัตรประชาชนหน่อยบัตรประชาชนพี่เขาอะ